ถ้าพูดถึงร้านอาหารเอเชียที่ดีที่สุดในซันโตเป้หนึ่งในนั้นคงไม่พ้นร้านนี้เป็นอย่างแน่นอนเกาะเพชรชี่ซึ่งติดชื่ออยู่ในท็อปลิสต์ของนักรีวิวต่างๆมากมายและยังได้รับเครื่องหมาย Traveler Choice 2022 จาก Trip Advisor อีกด้วยเป็นร้านอาหารไทยแท้จากฝีมือ3แม่ครัวคนไทยรสชาติอาหารเข้มข้นไม่ห่วงเครื่องจัดแน่นไปซะทุกจานมีทั้งอาหารคาวและหวานรวมทั้งมีบาร์เทนเดอร์ที่พร้อมจะเสิร์ฟเครื่องดื่มตามใจคุณดื่มด่ำลิ้มรสชาติอาหารไปพร้อมกับเสียงดนตรีและบรรยากาศเมืองเก่าได้อย่างลงตัวแต่ที่สำคัญที่สุดนะเจ้าของร้านได้มาดูแลเปรียบเสมือนญาติพี่น้องรับรองถ้าคุณได้มาที่นี่คุณจะได้รับการต้อนรับอย่างสุดประทับใจจากที่นี่อย่างแน่นอนเราตามไปดูเมนูที่นี่กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้างและจะราคาเท่าไหร่ไม่ได้ถ่ายทุกเมนูนะเริ่มจากอาหารทานเล่นปอเปี๊ยะก่อนเลยแล้วกันนะครับมีให้เลือกเป็นไส้เนื้อหรือไส้ไก่หรือมังสวิรัตินะครับ16ยูโรทอดมันกุ้ง16ยูโรต้มยำกุ้ง19ยูโรต้มข่าไก่16ยูโรเซตรวมอาหารเรียกน้ำย่อย55ยูโรนะอันนี้จะมีรวมหมดเลยนะผัดไทยเต้าหู้22ยูโรนะถ้าใส่กุ้งหรือว่าไก่ก็จะเป็น24ยูโรข้าวผัดผัก20ยูโรถ้าใส่กุ้งไก่สับปะรดหรือเม็ดมะม่วงก็จะเป็น24ยูโรหมูหวาน24ยูโรกะเพราเนื้อ34ยูโรพะแนงไก่26ยูโรเนื้อเสือร้องไห้34ยูโรอันนี้น่ากินมากกะเพราไก่26ยูโรแกงพะแนงกุ้ง28ยูโรเนื้อปลากระพง30ยูโรแล้วก็ข้าวเป็นถ้วยนะข้าวสวย5ยูโรข้าวผัด6ยูโรขนมหวานมีอีกเยอะแยะนะฮะอันนี้แค่ตัวอย่างนะครับปอเปี๊ยะช็อกโกแลต12ยูโรนะครับและปิดท้ายด้วยผลไม้รวมแล้วก็ยังมีไอศครีมและกาแฟอีกด้วยอีกอย่างนะครับที่นี่จะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะที่ให้ความสำคัญกับคนที่มีอายุหลัก10เป็นพิเศษพอดีว่าแม่ครัวอายุ60ปีพอดีมาดูบรรยากาศกันว่าคนที่นี่เขาให้ความสำคัญกันมากน้อยแค่ไหนวันเกิดค่ะเจ๊ขอบคุณนะคะรอบ60ปีเฮงเฮงเป๊ะปางคอมเพล็กซ์นะคะเจ๊สุขภาพแข็งแรงค่ะคนนี้คนเก่งมากเลยค่ะแม่ของมะตูมเนี่ยเป็นเชฟที่เลิศมากนะคะเจ๊ขอบคุณค่ะวิดีโอ Happy birthday to you Happy birthday to you โอเคSiempre viene a matar สองแก้วเลยปลาเป็นเมี่ยงเดี๋ยวเอาให้แพทกันให้แพทอ่ะไปให้บอสกันนี่เลยHappy birthday ไม่ได้กินมันไม่ได้กินบอกมาตูมคูเอาเลยนะให้รวยนะเจ๊นะแล้วตัวผมเองก็อวยพรด้วยสุขสันต์วันเกิดนะครับแม่ผมรักแม่นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน